งอ่ะขึ้นเขาเจ็บไม่เคยเขาไม่เคยเรื่องให้มันคุณฉันไปใส่ไอ้เด็กเฮ้ยบอกขอหนึ่งทีเนี่ยชั่วโมง ตรงนี้ก็ต้องอยู่เลย